นี่เรามาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์นะคะพาลูกๆมาชมธรรมชาติสวยๆมาทางตะวันตกของโคเปนเฮเกนที่นี่ที่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูแผนที่แล้วบอกอีกทีหนึ่งแต่สวยมากเลยอ่ะวันนี้หิมะตกสะพานบรรยากาศดีกันแน่มีเป็ดด้วยตรงนู้นน่ะมีแม่น้ำเล็กๆดีมีป่าแควกไหนออลิเวอร์อัสการ์สวยจังเลยนี่นะคะเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยอยู่เมืองคาวากุชิไม่ใช่ที่นี่เดนมาร์กค่ะไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่บรรยากาศเหมือนแม่ดูสิบรรยากาศมันอยู่ญี่ปุ่นเลยเหมือนอยู่ฮอกไกโดญี่ปุ่นมีหิมะแล้วก็มีแม่น้ำแต่จริงแล้วเราอยู่เดนมาร์กนะคะบรรยากาศดีมีบ้านเก่าๆของเดนมาร์กด้วยไปกันต่อแล้วออลิเวอร์จะเดินไปเที่ยวที่ไหนต่อแน่ช่วงหิมะตกสวยๆออสการ์กับพ่ออยู่ไหนไม่รู้เราไปหากันเนาะ
หิมะบนยอดใบไม้สวยจังเลยค่ะนี้เพิ่งรู้นะคะว่าที่นี่คือเมือง Frederiksværk สวยมากก็เล่นอะไรหิมะเหรอระวังรถนะลูกสวยจังเลยนะที่นี่สวยไหมใช่สวยจังเลยนะครับทำไมบอกจะเซลด้วยไปขึ้นรถเดี๋ยวไปที่ไหนต่อนะที่นี่ดูที่แผนที่นะคะอยู่ตรงไหนนะเราอยู่ตรงไหนอ๋อใกล้ๆกับเมืองFrederiksværk ตัวนี้คือ Helsnes Kommune ที่นี่คือ Øresundalsskoven ดูนกดูเป็ดมีเล่นให้เด็กด้วยเราเคยมาตอนช่วงซัมเมอร์ยูฮูเรามาทะเลกันที่ทิสวิลทางเหนือของเพเทนนะคะอินเดนนอร์ททางเหนือสุดของเกาะซีแลนด์เป็นทะเลที่กว้างใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็คลื่นสูงมากเลยสีสวยๆเราเคยมาเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์นะคะวินเทอร์ยังไม่เคยมาเลยอ่ะดูสิมีสโนว์หิมะตกอยู่ริมทะเล